เสี่ยวไปทู่จงหลัวโปกระต่ายน้อยสีขาวปลูกหัวชัยเท้าโยอี้จือเสี่ยวไปทู่ทาเธอเปียฉินเหลาวีซื่อทาจิ้วจ้ายลู่ผางจงเลออีเพียนหลัวโปมีกระต่ายขาวตัวหนึ่งเขาเป็นคนขยันมากดังนั้นเขาจึงปลูกหัวชัยเท้าชิ้นหนึ่งไว้ข้างถนนเจ้อเทียนเสี่ยวเซี่ยงฉงเฉิงหลีใหม่หุยเลออี้ถ่ายทุยถูจีเขอซื่อทุยถูจีอี้คายกั้วชี่หลัวโปเตอโตเป้ยย่าเฉิงเลอผิงตี้อยู่มาวันหนึ่งช้างน้อยซื้อรถไถดินจากในเมืองแต่ทันทีที่รถไถดินขับผ่านไปหัวชัยเท้าก็กลิ้งลงกองกับพื้นเหมยซื่อเหมยซื่อจินเหนียนจี้เจี๋ยกั้วเลออัวหมิงเหนียนจ้ายจงปาเสี่ยวไปทู่ซัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีนี้หมดฤดูกาลแล้วปีหน้าฉันจะปลูกใหม่กระต่ายน้อยสีขาวพูดชิวเทียนเต้าเลอไก่ซื่อโซหลัวโปเตอร์สือโฮเลอเขอซื่อเสี่ยวไปทู่เหมยโยหลัวโปโซฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวหัวชัยเท้าแล้วแต่กระต่ายน้อยสีขาวไม่มีหัวชัยเท้าให้เก็บเกี่ยวเจ้อซื้อเสี่ยวเซี่ยงเที่ยวเจ๋าเหลี่ยงควงหลัวโปไหลเลอเสี่ยวไปทู่หัวเก๋ยเสี่ยวหุยทู่ทุยถู่ทาส่งหัวทาส่งหัวเหลี่ยงเหลี่ยงควงหลัวโปหัวส่งเก๋ยหนีในเวลานี้ลูกช้างมาพร้อมกับหัวชัยเท้าสองตะก้ากระต่ายน้อยสีขาวฉันไปไถดินให้กระต่ายสีเทาเขาให้หัวชัยเท้าสองตะก้านี้แก่ฉันฉันมอบให้คุณเสี่ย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 วเสี่ยงเสี่ยวไปทู่อูหลี่ตุยหมานเลอหลัวโปปู้หัวเกิ้งยาวเสี่ยเสี่ยนี่ใช้ตุยเสี่ยวเสี่ยงจัวขอบคุณขอบคุณช้างน้อยบ้านกระต่ายน้อยสีขาวเต็มไปด้วยหัวใจเท้าไม่ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณกระต่ายน้อยช้างน้อยพูดถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ